สบายดีพ่อแม่พี่น้องอีซีทุกคนทุกทางพี่น้องงามเศร้าๆเนาะตื่นเช้ามานี่ก็ปล่อยงัวมากินหญ้าแล้วพี่น้องฝนก็นำลาวเลยพี่น้องพายุเขาบ่ตกแต่มื้อวานมื้อซืนนี่นะพี่น้องดีอยู่เขาเฮาบ่ทันได้สุกแต่ว่าภูเขาสุกแล้วติฝนตกแบบนี้ก็เกี่ยวบ่ได้แล้วเขาทั้งบ้านมันสุกไปเลยพี่น้องตกแบบนี้คือสิตกเคิงคือสิลิ้นเนาะตื่นมาแม่ดีแท็กก็ไปบ้านประตวนเลยพี่น้องเขาหนึ่งช่วยเขาพื้นข้างโหดเขาว่าเขามาช่วยเราก็เสียกินให้ลูกสาวแบบนี้คือว่าแห้งเติบได้แบบนี้พี่น้องตกย่ามนี่นะตกคอยกับเปียกแล้วทำพรเขาย่างปลาแห้งกับพี่น้องเบิ่งแมวน้อยกับพี่น้องได้3 ตัวพี่น้องสีคือแม่เนาะลูกบักขี้ลักนั่นแหละพี่น้องลูกแมวโพงนั่นแหละผมมากินไก่เท่านั้นนะโอ้ยไปตัดช่างกันนะพี่น้องใช่เป็นห่วงลูกยันพอเฮ็ดยังกับลูกบ้องเบิ้งดูดนมจอดอยู่เกยนี่น้อยบักเทิกหรือบักแม่นี่เทิกจากตัวเบิ้งให้กูเบิ้งในติ่งของลูกตัวคองโอ้ยเทิก2สัมซูซิดื้อพายุกระดำลาวแล้วย่างปลาแห้งไว้ให้ลูกสาวก่อนพี่น้องไปโรงเรียนท่านสิไปได้เด้อไม่เลยพี่น้องผมก็เท้ากระจ้าเลยผมปลาขะแยงเด้อพี่น้องปลาขะแยงมาแบ่งให้เขาแม่แน่เมื่อวานนี่มาคู่หนึ่งเพิ่นบ่สบายพี่น้องเอาโทรเมื่อคืนนี่กินวัดเด้อกินวัดเบิดทั้งร้านทั้งเนื้อถามเนาะซื้อยาดีวัดมากินไข้แน่เพิ่นว่าโอ้เมื่อว่าสิไปซื้อยาเมื่อหายว่าไข้แน่แล้วว่าซั่นถ้ากินบ่พี่น้องปลาแห้งกับไข่เนาะพ
พิ่นอยากตัวได้ก็ให้เพิ่นกินเช้าพ้นเช้าแล้วไปโรงเรียนนี่แหละพี่น้องแต่งไว้เลยเช้ามาแล้วก็คือปลาขาวก็กินแล้วพ่อแม่บ่อยู่พ่อก็เฮ็ดไว้เดี๋ยวพ่อกับแม่สิเอามะเขือมาต้มเนียนพี่น้องเนียนมะเขือใส่ปลาทูจะว่าเขาท่าบ่จักอืมเดี๋ยวมันมาเบิดมื้ออยู่มื้อนี้นะพี่น้องเอ้ยจีข้าวจีพี่น้องปั่นบักใหญ่เลยทาเกลือจีข้าวจีอันท่าน้ำมันใส่ไข่คักพี่น้องคือมากินเด้อพอเฮ็ดอันอาหารนะตาแซ่บบ่พี่น้องสิท่าน้ำมันพี่น้องมันแหมจังสิเอาน้ำมันมาทาจะน้อยข้าวไหม้นี่ก็บังข้าวหลามพี่น้องแซ่บใส่กะทิใกล้จะเสร็จแล้วพี่น้องเป็นตากินอยู่ป่ะพี่น้องจีข้าวจีข้าวจีกินเช้าเช้ากินข้าวเตรียมไปโรงเรียนมีจีข้าวจีแล้วก็มีไข่มีปิ้งปลาแห้งกระย่างหมูตัวหมูก็มาสู่ไปนั่งเซยเอาไปมันไก่มันเปื้อนแห้งบ่เปื้อนแล้วมันไก่ฝนกระตกกระเสาเนาะแต่ดึกๆผู้ฝนตกแมวเงินไว้หาแล้วเอาในถุงเอา10,000นี่แล้ว10,000มันก็10 บาทมันมีอยู่7,000นี่หน่อยสิเขาเห็นหน่อยนะเห็นเลยมีบักเทิก2แม่ย่าก็เป็นวัดเป็นไข่เนี่ยชิมมึงดูนี่คือเขาสิเกาจีเกาจีท่าน้ำมันเวนแต่ท่าไข่ล้างมือก็เอาเงินล้างมือก็บ่เอาพี่น้องล้างมือเพื่อก็เอามือละ10,000ล้างมือก็5,000ล้างมือก็บ่ได้เพราะมันบ่ได้คอยซื้อหยังดอกบ้านเฮาอยากเข้าเข้าเต้นไหนเข้า4,000ตัวให้เข้า10,000ก็เรียก6,000แหละ
ปลาแห้งเป็นอะไรปลาแห้งนะนัวเยอะซีมึงดูปลาขะแยงเด้อนะมาแบ่งใหายาน้ำซื้อปลาขะแยงกันเอามาให้เพิ่นออมเพิ่นแกง